ถ้าเกิดคุณสามารถเดินไปโรงเรียนต่างๆนี่ก็คุยกับเขาแล้วกันว่ารู้จักอาจารย์เซฟไหมเขาจะบอกว่าผมเป็นคนตรวจแผนธุรกิจของเขาในการทำแบบนี้งานที่ผมทำก็คือเรื่องของการตรวจประเมินมาตรฐานคุณภาพแฟรนไชส์ซึ่งมันคล้ายๆกับมีคนที่ไปคอยดูแบบมีแอร์เบอร์5รู้แล้วเราซื้อแอร์โดยที่ติดสติ๊กเกอร์แอร์เบอร์5แปลว่ามันต้องประหยัดไฟใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าหากบูธไหนแฟรนไชส์รายไหนมีป้ายเขียนว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานแฟรนไชส์ก็คือว่ามีผู้นักวินิจฉัยเนี่ยได้ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีระบบมาตรฐานมีเกณฑ์ระดับหนึ่งที่สามารถช่วยคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณไปแล้วมันไม่เห็นป้ายนี้ก็อย่าไปบอกเขาไม่มีมาตรฐานนะครับเขาอาจจะไม่ได้สมัครในปีนั้นปีหนึ่งเขาไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานเนี่ยจะอยู่ได้2 ปีแล้วแต่ละปีก็ต้องมานั่งทบทวนใหม่มีผู้ตรวจวินิจฉัยเข้าไปตรวจใหม่เข้าไปเช็คใหม่ว่ามันเป็นอะไรบ้างนะฮะช่วงบ่ายๆก็ค่อยๆฟังไปแล้วกันนะครับผมพยายามจะพูดให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นหากมีคำถามต่างๆสามารถยกมือถามคำถามได้นะครับเอาประมาณว่าผมเป็นอาจารย์สอนพวกเขาแล้วกันสรุปแบบนั้นง่ายๆนะครับสิ่งที่จะคุยถัดไปนี่ก็คือว่าบริษัทจิโนซิตที่เราทำธุรกิจตรงนี้นะฮะเราทำมามี area expertise หรือความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านแบ็กกราวด์ผมทำงานที่ธนาคารมาก่อนดูแลด้านสินเชื่อนะครับการปล่อยสินเชื่อธนาคารการขอกู้เงินธนาคารผมเองก็ทำงานเป็นนักวิเคราะห์สินเชื่อนั่นแหละปัจจุบันก็ยังเป็นอาจารย์สอนให้กับธนาคารต่างๆสอนวิธีการวิเคราะห์สินเชื่อทำแผนธุรกิจแล้วผมก็สอนผู้ประกอบการทำแผนธุรกิจเพื่อขอสินเชื่อกับธนาคารดังนั้นทั้งธนาคารแล้วก็ผู้ประกอบการอยู่ใช้หลักสูตรเดียวของผมนั่นแหละในการขอสินเชื่อก็ง่ายดีพูดกันง่ายทุกเรื่องนะครับก็เลยมีงานเรื่องของการจับคู่ธุรกิจมีการทำงานกับธุรกิจทำแผนธุรกิจวิเคราะห์การเงินนะครับมีการจัดเน็ตเวิร์กต่างๆจัดแฟรนไชส์เน็ตเวิร์กต่างๆรวมถึงผมมีงานอบรมสัมมนาอยู่เรื่อยๆการก็คือทำแบบโปรพาร์ทงานที่เป็นอาจารย์ให้กับน้องของการค้าไทยด้วยนะครับเป็นอาจารย์ประจำที่นู่นแบรนด์ต่างๆที่บริษัทจิโนซิตดูแลแล้วก็เป็นตัวแทนให้กับประเทศไทยนะครับคือทั้งหมดในนี้หมดเลยนี่คือแบรนด์จากต่างประเทศมาจากอเมริกาจากออสเตรเลียจากสิงคโปร์จากอังกฤษจากฮ่องกงนะครับเป็นหลายๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่สามารถจะไปคุยได้ว่าสมมติคนอยากจะลงทุนเป็นมาสเตอร์แฟรนไชส์คือได้แบรนด์สิ่งนี้มาเพื่อจะซื้อแล้วก็มาขยายขายแฟรนไชส์ต่อสั่งต่อได้ก็สามารถเลือกแบรนด์เหล่านี้ได้ถ้าในแบรนด์นี้นะครับทุกคนอาจจะบอกว่าไม่คุ้นเลยเพราะมันยังไม่มีนะฮะยังไม่มีในประเทศไทยครับไม่ต้องตกใจเพราะผมจะเอามาขายนะฮะเราเป็นตัวแทนมาขายยกเว้นแบรนด์เดียวที่คุณอาจจะเห็นแล้วก็คือ Texas Chicken คุณไหมฮะที่ปตท.ซื้อไปเพราะผมเอาแบรนด์นี้ไปขายปตท.ก็ได้ซื้อไปปตท.มองแล้วว่าหลังจากเมื่อ2-3 ปีที่แล้วเขาเห็นแล้วว่าราคาน้ำมันมันลงขายน้ำมันคงไม่ได้กำไรมากต่อไปแล้วชีวิตนี้ฉันเปลี่ยนรูปแบบใหม่หลังจากนี้จะอยู่ในช่วงของการทำธุรกิจที่เป็นค้าปลีกเพิ่มมากขึ้นในสถานีน้ำมันต่อจากนี้ไปจะเห็นธุรกิจเข้าไปอยู่ในสถานีน้ำมันเพิ่มมากขึ้นอีกหลายๆแบรนด์ปตท.เองสนใจบางแบรนด์นี้ด้วยนะครับอาจจะได้เห็นเข้ามาขายในสถานีน้ำมันเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้เขาเน้นที่ตัว Texas Chicken มากกว่าเขาได้ Master Franchise มาหมายถึงซื้อแบรนด์แฟรนไชส์นี้จากอเมริกามาได้สิทธิ์ทุกอย่างได้วิธีการทอดไก่วิธีการดูแลการบริหารการจัดการทั้งหมดและได้รับการสนับสนุนจากทางฝั่งอเมริกาว่าส่งคนสั่งสมมติใครอยู่ในอย่างที่ปตท.อาจจะเป็นวิศวกรเคยอยู่โรงกลั่นน้ำมันมาก่อนก็คือฉันส่งแกไปเรียนทอดไก่ที่อเมริกานะแล้วกลับมาเปิดร้านขายไก่ที่ประเทศไทยปัจจุบันนี้ Texas Chicken มีอยู่3 สาขานะครับมีอยู่ที่เซ็นทรัลเวสต์เกตมีที่สยามสแควร์มีที่ซีคอนสแควร์จะเปิดอีกทั้งหมด11 สาขาภายในประเทศภายในปีนี้11 สาขาภายใน5 ปีทั้งหมด70 สาขานี่คือแผนของการซื้อแฟรนไชส์เข้ามาแล้วคุณต้องมีแผนธุรกิจที่จะเติบโตเป็นสเต็ปไปแบบนั้นถ้ามองแบบนี้คร่าวๆผมเยอะมากเลยอ่ะมันมีแบรนด์มากมายแต่ตอนนี้ผมเฉพาะแบรนด์ที่ผมดูแลนะครับ
ถ้าเกิดเอาแบรนด์แฟรนไชส์ทั้งหมดที่อยู่ในงานนี้นะฮะจอนี้มองไม่เห็นหรอกครับละเอียดยิบเลย แล้วเราจะเลือกมันยังไงอ่ะแล้วเราเป็นนักลงทุนแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างเราเป็นคนมีเงินในห้องนี้ฮะทุกคนในห้องนี้มีคนมีเงินหมดนะฮะเข้ามาเสร็จฉันมีเงินอยู่ประมาณก้อนหนึ่งอยากจะลงทุนสักใดหนึ่งแล้วจะคิดว่าจะซื้อแฟรนไชส์เป็นของตัวเองเป็นลักษณะแบบนั้นเราก็ต้องมีการแบ่งกันแบ่งว่าเป็นฟู้ดบ้างนี่เป็นกลุ่มเฉพาะเป็นอาหารอย่างเดียวหรือเราจะแบ่งที่เป็นส่วนที่เป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของงานบริการเรื่องของงานค้าปลีกมันก็คือต้องดูก่อนว่าคุณสามารถจะเลือกแบบไหนได้บ้างพอเรามองภาพแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เป้าหมายเราต้องชัดก่อนเราสนใจที่จะซื้อธุรกิจอะไรบ้างประเภทไหนลักษณะไหนขอเชิญผู้สนใจลงทะเบียนร่วมแค่มองภาพแค่เรื่องของตัวพิซซ่าอย่างเดียวพิซซ่าอย่างเดียวนะฮะเขามีทั้ง3แบรนด์เนี่ยขายพิซซ่าอย่างเดียว3แบรนด์แล้วพิซซ่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันกลุ่มลูกค้าก็เหมือนกันอยากจะพูดไปข้างนอกชานมไข่มุกมีประมาณ 3-4 แบรนด์ทุกแบรนด์ขายชานมไข่มุกเหมือนกันแต่ลูกค้าคนละกลุ่มกันบางคนอาจจะชอบหวานมากบางคนอาจจะชอบใส่เครื่องเยอะๆบางคนอาจจะชอบชานมที่เหมาะสำหรับราคาที่เหมาะสมไม่ต้องแพงมากนะมันก็มีกลุ่มลูกค้าแตกต่างกันไปนะครับอย่างแบรนด์การศึกษาก็เช่นเดียวกันก็จะมีหลายวิธีในการเลือกอย่างแบรนด์การศึกษาข้างนอกทั้งแถวตรงนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกวดวิชาสอนเด็กไม่ต้องสอนเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันเรื่องของคือไม่ต้องแบบไปกวดวิชามากมายแต่บางทีเขาไปเรียนเพื่อเสริมให้เกิดความมีทักษะเพิ่มมากขึ้นนะฮะอันนี้ผมก็จะมีหลายแบรนด์ตามปกติแล้วเราก็ต้องคุยกันนิดนึงเนาะในห้องนี้มีใครรู้จักแฟรนไชส์บ้างครับยกมือขึ้นเย่ไม่รู้จักมากเท่าไหร่ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆง่ายๆนะฮะธุรกิจแฟรนไชส์ไม่มีในโลกนี้ตึงไหมล่ะแล้วตกลงอะไรเนี่ยธุรกิจแฟรนไชส์ไม่มีธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะมีแต่ระบบแฟรนไชส์ธุรกิจที่ใช้ระบบแฟรนไชส์แฟรนไชส์หมายถึงระบบกลยุทธ์ธุรกิจอันหนึ่งที่ใช้ในการขยายสาขาในกรณีที่เราเป็นนักลงทุนหรือนักธุรกิจเราคิดจะทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งคือเริ่มต้นจากอะไรคิดจาก business plan คิดก่อนว่าเราจะมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งมีไอเดียอะไรสักอย่างอยากทำมากๆเลยเราลงทุนเองเสี่ยงเองจ่ายตังค์เองล้มเองได้เองใช่ไหมคือทุกอย่างเสี่ยงเองหมดในขณะที่ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่มีธุรกิจที่เขาดำเนินธุรกิจมาแล้วระดับหนึ่งมีการดำเนินลองผิดลองถูกของเขาเองไปเรียบร้อยแล้วเขารู้แล้วว่าไอ้เปิดแบบเนี้ยมีเคยเจ๊งมาแล้วเขาจะไม่เปิดอีกหรือเป็นเปิดแบบนี้เปิดสาขาลักษณะนี้ขายแบบนี้อาหารแบบนี้มันเจ๊งมาแล้วเราไม่เปิดมันเราขายแค่นี้ก็พอยกตัวอย่างร้านขายนมบางร้านเนี่ยเขาเคยขายขนมปังปิ้งมาก่อนแต่ตอนหลังๆเขาบอกว่าขนมปังปิ้งเนี่ยมันมีวัตถุดิบมันต้องอยู่ทุกวันตอนนี้ไปขายนมอย่างเดียวดีกว่านมใส่ขวดขายได้เร็วกว่าเปิดร้านได้ง่ายกว่าเพราะเขาได้ทดลองมาหมดแล้วมันเป็นรูปแบบธุรกิจที่เขาทำมาหมดแล้วดังนั้นความสิ่งที่ดีของการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์หมายถึงหรือธุรกิจที่เป็นระบบแฟรนไชส์หมายถึงเราได้ไอเดียที่ได้ถูกกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วได้ทดลองทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับแฟรนไชส์จึงหมายถึงแบบนั้นเมื่อเราได้แบบนั้นมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะสบายใจว่าเขาได้พัฒนามาช่วงระยะเวลาหนึ่งคือเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก่อนเราแล้วอะครับในขณะที่เราเพิ่งเริ่มเราก็เกิดความมั่นใจว่าเราได้ธุรกิจที่เข้ามาใช้เข้ามาดำเนินแบบได้มากขึ้นอย่างกรณีหนึ่งก็คือต้องเป็นธุรกิจที่มีความเป็นประสบความสำเร็จด้วยคือมีประวัติแล้วว่าฉันได้เปิดแล้วได้กำไรนะเปิดสาขานี้มีคนต่อคิวรอจะซื้อของเรานะหรือมีเปิดงานบริการมีคนสนใจจะมาพัฒนากับเราเพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งมีทีมงานด้วยมีทีมงานซัพพอร์ต
ไม่ใช่ว่าเป็นธุรกิจที่ขายดีมาก แต่เวลาติดต่อหาใครมีปัญหาอะไรเราโทรหาคนคนเดียวตลอดเลยก็คือเจ้าของนั่นเองเจ้าของอยู่คนเดียวตอบเราได้24 ชั่วโมงได้ใช่หรือไม่อะไรแบบนี้ดังนั้นธุรกิจแฟรนไชส์จึงเป็นธุรกิจที่จะต้องมีหน้าตาความพร้อมที่จะดูแลเรื่องของการสนับสนุนเพื่อให้เกิดทุกคนจำได้ง่ายๆขึ้นนะฮะระบบแฟรนไชส์ที่ดีที่สุดจะต้องมี3เรื่องอันดับแรกคือจะต้องมีแบรนด์ที่แข็งแรงที่สุดต้องมีแบรนด์ที่แข็งแรงคือประมาณว่าเข้าไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่มันมีตัวผู้หญิงเป็นนางเงือกสีเขียวๆขึ้นมาเรารู้ทันทีว่าบรรยากาศนี้มันคือได้บรรยากาศของร้านนั้นเราอาจจะไปร้านกาแฟร้านหนึ่งที่เป็นนกแก้วสักที่หนึ่งเรารู้แล้วว่ามันต้องไม่เหมือนกับที่เป็นเงือกเพราะมันคือแบรนด์เนี่ยมันตอบเราแล้วอะว่ามันคือเป็นแบบไหนในขณะที่แบรนด์เป็นอันดับหนึ่งข้อ2มันจะต้องมีระบบคำว่าระบบฟังแล้วมันดูอลังการมากจริงๆไม่มีอะไรเลยนะระบบแปลว่าการเตรียมความพร้อมที่จะส่งเสริมทำให้งานมันง่ายขึ้นไปถามเขาเลยว่าไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยธุรกิจนั้นมีมาตรฐานหรือยังถ้าเกิดขาดสั่งนี้มีคนสั่งของให้เราได้ไหมมีปัญหาพนักงานเขาสามารถหาคนแทนเราได้หรือเปล่ามีการเก็บเงินแทนเราได้ไหมช่วยเราแบบไหนได้บ้างตัวอย่างนั้นเป็นต้นและอันดับที่3แฟรนไชส์ที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือหรือเป็นระบบแฟรนไชส์นั้นจะต้องมีความรู้ของธุรกิจอยู่ในตัวมันเองหรือคำว่า know how อะฮะไม่ใช่แปลคือมันต้องมีจุดเด่นในตัวของเขาเองเขาสามารถจะสอนเราทอดไก่ได้แต่เราไม่สามารถจะทอดไก่หรือทำไก่ได้อร่อยเท่ากับเขาสมมุติเป็นแฟรนไชส์ก็เหมือนกันคุณซื้อมาแล้วคุณเขาสอนทุกอย่างแต่เขาก็เก็บวิธีการของเขาไว้เหมือนกันไปซื้อวาฟเฟิลมาก็ได้ถ้าวาฟเฟิลอยู่ข้างนอกใช่ไหมคุณทำวาฟเฟิลเก่งแค่ไหนคุณก็เก่งไม่เท่าเขาเพราะว่าเขามีแป้งวาฟเฟิลที่พร้อมจะทำเป็นโกดังได้เลยภายในวันเดียวเป็นตันๆได้เลยแล้วเขามีสูตรพิเศษสามารถทำได้ง่ายขึ้นด้วยอาจจะท้าทายได้เพราะว่าทางตัววาฟเฟิลเองผมก็ไปตรวจมาตรฐานแล้วเหมือนกันเมื่อกี้ที่เรามาแต่ละแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นนมฮอกไกโดผมก็เป็นคนทำแผนธุรกิจให้เขานะครับก็จะสามารถบอกได้ว่าอะไรคืออะไรบ้างแฟรนไชส์จึงคือระบบธุรกิจที่ช่วยให้นักลงทุนสามารถซื้อมาแล้วทำได้เลยเพราะว่า1มีลูกค้าแน่นอนแต่สมมติคุณไปซื้อแฟรนไชส์รู้สึกว่าลูกค้าไม่มีเลยนะอันนั้นก็คือระบบแฟรนไชส์ที่ยังไม่ใช่ไงครับแปลว่าเราไปช่วยเขาขายอ่ะแต่ถ้าเกิดเราไปอยากจะลงทุนสักอันนึงเราก็ต้องมองภาพเหมือนว่าเฮ้ยแฟรนไชส์นี้มีลูกค้าหรือยังลูกค้าเขาคือใครมีตลาดหรือยังมีตลาดชัดเจนไหมลักษณะแบบนั้นดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องรู้ก่อนซื้อแฟรนไชส์เนี่ยมันมีคำถามแรกเลยถามตัวเองก่อนแฟรนไชส์เหมาะสำหรับคุณหรือไม่ถามก่อนนะเมื่อกี้ผมเล่ามารู้จักแฟรนไชส์แล้วใช่ไหมฮะเข้าใจระดับหนึ่งแล้วนะว่าแฟรนไชส์เป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่คุณจะซื้อแฟรนไชส์ถามตัวเองก่อนแฟรนไชส์เหมาะกับเราหรือเปล่าเรามางานนี้ผมต้องพูดแต่เรื่องเฉพาะเรื่องแฟรนไชส์นะผมไม่พูดเรื่องอื่นแต่ว่าแฟรนไชส์ธุรกิจระบบแบบนี้เหมาะสมกับเราหรือเปล่าธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จได้ธุรกิจบางแบรนด์ขายกาแฟขายน้ำดื่มขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารขายลูกชิ้นขายทุกอย่างเขาประสบความสำเร็จในรูปแบบของเขาแต่มันไม่ได้การันตีเลยไม่การันตีว่าคุณซื้อเข้ามาแล้วคุณจะได้กำไรเหมือนเขามีใครบอกไหมมีใครบอกว่าซื้อไปแล้วหากไม่ได้กำไรเหมือนฉันคืนได้เอารถเข็นของฉันกลับมาไม่มีแต่แฟรนไชส์ต่างหากต้องพยายามทำให้คุณประสบความสำเร็จเหมือนเขาให้ได้นั่นคือลักษณะหนึ่งดังนั้นคุณต้องกลับมามองตัวเองวิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าเราแฟรนไชส์เหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนแฟรนไชส์เป็นธุรกิจเกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีด้วยคือถ้าเกิดคุณต้องยอมรับในการทำงานร่วมกับเจ้าของแบรนด์นั้นสมมุติว่าเกิดคุณไปซื้อแฟรนไชส์ใดแฟรนไชส์หนึ่ง
แล้วคุณบอกว่าขอเปลี่ยนอันนี้ได้ไหมผมไม่ชอบโลโก้คุณเลยร้านนี้คุณขายข้าวกะเพราใช่ไหมคุณขายก๋วยเตี๋ยวด้วยได้ไหมแปลว่าคุณไม่ได้รักเขาคุณแค่อยากเอาชื่อมาแปะในบ้านคุณเฉยๆแล้วคุณจะเอาขายอย่างอื่นประกบแทนผมเป็นแฟรนไชส์ซอเจ้าของธุรกิจผมก็ไม่ขายคุณและคุณเองก็คือไม่มีความสุขที่จะได้แฟรนไชส์เหล่านั้นเป็นของตัวเองด้วยเพราะตั้งแต่วันแรกคุณก็มีคำถามอยู่แล้วว่ามีอันนั้นได้ไหมเปลี่ยนนี้ได้ไหมคือประมาณว่าเปลี่ยนทั้งทุกอย่างของเขาอะแต่จะซื้อแฟรนไชส์เขาอะถ้าอยากไปได้ซาลาเปาลูกนึงยี่ห้อนี้ผมไม่ชอบยี่ห้อคุณเลยผมเปลี่ยนชื่อผมได้ไหมอะงั้นก็อย่าซื้อในแฟรนไชส์ไปเรียนการทำซาลาเปาดีกว่าแล้วคุณสร้างเองลองขายเองดีกว่าเพราะมันไม่ได้ผลประโยชน์จากการซื้อแฟรนไชส์เลยการซื้อแฟรนไชส์ได้ผลประโยชน์คือคุณได้ลูกค้าของเขาคุณได้ตลาดของเขาคุณได้กรรมวิธีได้สิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคือไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ต้องทำบ้างคือต้องช่วยเขาขายให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับดังนั้นคำถามแรกทุกอย่างจะอยู่ในคำถามหมดเลยนะฮะแล้วทุกคนตอบตัวเองให้เจอนะฮะคำถามข้อที่ 1คุณเต็มใจและพร้อมจะรับผิดชอบการบริหารธุรกิจของคุณเองหรือไม่ข้อนี้เป็นข้อที่บอกได้เลยว่าเราเป็นนักลงทุนหรือเป็นผู้ประกอบการหากคุณซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วคุณบอกว่ามีเงิน 100,000 บาทเจ้าของแฟรนไชส์บอกว่าจะได้ผลตอบแทน 15% ถึง 20% ในการเปิดธุรกิจนี้อีก 5-6 เดือนแล้วคุณก็ทิ้งมันไปซื้อมาแล้วก็กะว่ามันมีตัวตนของมันเองแล้วมันจะมีรายได้เกิดขึ้นมาเองโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับคุณซื้อมาเพราะว่าคุณอยากจะรู้ว่าธุรกิจเขาทำแบบไหนบ้างเรียนรู้กับเขาฝึกการทำธุรกิจของเขาเมื่อสักครู่นี้ผมเล่าให้ฟังเรื่องของตัว Texas Chicken เรื่องของไก่คนที่ซื้อแฟรนไชส์กับปตทเขาซื้อไปเนี่ยเขายังต้องส่งทีมงานไปหัดทอดไก่ที่อเมริกาฮะ3 เดือน 5 เดือนใครอยากซื้อแฟรนไชส์แมคโดนัลด์ต้องไปเรียน1 ปีถึงสามารถจะเปิดแฟรนไชส์แมคโดนัลด์ได้ต้องเรียนวิชาการบริหารร้านอาหารเขาทั้งหมดเรียนในมหาวิทยาลัยของเขาเขาเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ยูนิเวอร์ซิตี้เลยฮะเรียนวิธีการทั้งหมด1 ปีถึงจะยอมเปิดให้ได้คุณต้องสอบให้ได้ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วสามารถจะได้ของเขามาง่ายๆคือเขาเลือกแบบนั้นนั่นคือแบบแบรนด์ใหญ่ๆดังนั้นก็ต้องกลับมามองตรงนี้ว่าเราเต็มใจที่พร้อมหรืออยากจะลงทุนบริหารธุรกิจของคุณเองหรือไม่ไอ้คำนี้มันรวมถึงคิดว่าคุณต้องพร้อมที่จะสามารถจะถูพื้นเองล้างครัวเองซ่อมทุกอย่างเองไหมเจ้าของแฟรนไชส์แบรนด์ใหญ่ๆนะที่จะได้เป็นแมเนเจอร์ทุกคนจะต้องล้างห้องน้ำเป็นจะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้พร้อมแล้วทุกคนบอกว่าทำไมฉันมีเงินขนาดนี้มันต้องลงทุนลงแรงขนาดนั้นเราก็จ้างอื่นก็ทำได้สิลองนึกถึงวันที่พนักงานหายไปหมดเลยอะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์แม้กระทั่งเจ้าของที่ซื้อไก่ทอดที่ผมเมื่อสักครู่นี้ไปนะวันแรกที่แกรนด์โอเพนนิ่งนะฮะปรากฏว่าทีมงานที่สอนมาทั้งอาทิตย์ณวันที่เปิดงานคนขายไก่ไอ้คนที่ทอดไก่หายหมดเลยกลัวเปิดงานไอ้คนที่ไปเรียนจากอเมริกามาสอนเขาวิธีทอดเสร็จปุ๊บณวันนั้นไม่ต้องมานั่งรับแขกเลยนะเข้าห้องครัวทอดไก่อย่างเดียวเลยเพราะไก่เขาทำไม่ได้แล้วอะเพราะเขาเป็นเหมือนเป็นผู้ประกอบการไงการซื้อแฟรนไชส์คือคุณต้องพร้อมที่จะต้องทำทุกๆอย่างเหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจจะบอกไปเริ่มต้นจากศูนย์เลยไหมคือคุณต้องรู้เรื่องทุกอย่างนะฮะวิธีการคิดหมดทุกอย่างดังนั้นเนี่ยคุณเต็มใจและพร้อมจะทำแบบนั้นหรือไม่แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เต็มใจไปซื้อหุ้นดีกว่าครับไปซื้อหุ้นแล้วก็รอขึ้นหุ้นลงดีกว่าฮะแล้วก็รอปันผลรอเก็งกำไรราคาหุ้นโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เสี่ยงอย่างเดียวทุกวันที่ 1และวันที่ 16อะไรประมาณนี้เราก็สามารถทำได้แต่แฟรนไชส์ไม่ใช่ข้อ 2คิดด้วยนะคะว่าคุณคิดว่าคุณจะ enjoy คือมีความสนุกสุขสันต์กับมันนะ enjoy กับธุรกิจแฟรนไชส์ที่คุณซื้อมาหรือไม่ enjoy หรือไม่คำว่า enjoy หมายถึงว่าเมื่อคุณได้ธุรกิจนั้นมาแปลว่า
คุณจะต้องอยู่ที่กับธุรกิจนี้ตลอดไปตามอายุสัญญานะครับ ผู้ร่วมชมงานทุกท่าน ต้องไปศึกษาก่อน คุณชอบทำอาหารนี่จริงหรือเปล่า คุณชอบให้บริการลูกค้าจริงหรือเปล่า คุณชอบขายของประเภทอย่างนั้นใช่หรือไม่ คุณชอบคุณรักนักเรียนจริงหรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยวซื้อกวดวิชา โอ้โหในกวดวิชาคนแน่นเลยอะแต่ใจเราอะไม่เคยมีลูกไม่เคยในกวดวิชา ไม่รักเด็ก แต่ต้องเปิดโรงเรียนกวดวิชาเพราะอยากจะได้เงินของเขา มันก็ชีวิตไม่เอนจอยตั้งแต่2 วันแรกแล้วอะครับตั้งแต่คุณไปเรียน บรรยายโดย แม้กระทั่งคุณอยากจะทำอาหารทำราเมงทำก๋วยเตี๋ยวต่างๆเนี่ยคุณเป็นคนรักข้าวอ่ะแต่คุณไม่เคยรู้จักราเมงเลย คุณจะต้องเอนจอยกับมันด้วยนะฮะเพราะคุณจะต้องคุณคือลูกค้าคนแรกและคนสุดท้ายในร้านของคุณ การทำธุรกิจเหมือนกันการซื้อแฟรนไชส์คือคุณเป็นลูกค้าคนแรกและคนสุดท้ายของร้าน คุณต้องเอนจอยกับมันแฮปปี้กับมันยิ่งคุณแฮปปี้เอนจอยกับมันปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกสนุกกับการขาย แล้วไม่ว่าอะไรที่แฟรนไชส์ซอบอกมารู้สึกว่าจะตื่นเต้นว่ามีเมนูใหม่มาแล้วเหรอมีโปรดักต์ใหม่มาแล้วใช่ไหมอยากขายเมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้น หรือมีไอเดียคิดดีๆก็ส่งไปให้กับแฟรนไชส์ซออยากจะรับรู้ได้ ข้อ 2ตอบก่อนเลยว่าเดินไปดูเลยฮะทุกแบรนด์ที่คุณเดินเข้ามามันอินไหมมันเข้าไปในใจไหมมันเอนจอยไหมมันรู้สึกว่าอยากได้ไหมจริงๆแล้วเราเป็นลูกค้าเขาหรือเปล่าสิ่งที่ง่ายที่สุดในการเลือกซื้อแฟรนไชส์คือคุณต้องมีลูกค้าเขาก่อนฮะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นกวดวิชาแล้วไปนั่งเรียนป .1 ป .2 ใหม่นะครับไม่จำเป็นนะฮะส่งลูกส่งหลานก็ได้แต่ถ้าเกิดอาหารก็สามารถจะลองชิมก่อนเราสามารถจะพูดได้ว่าเราชอบแบบนั้นหรือไม่ข้อ 3แน่นอนครับเมื่อคุณซื้อแฟรนไชส์มาแล้วแฟรนไชส์นี้คุณจะต้องทำตามระบบที่เขาได้วางไว้เรียบร้อยแล้วระบบมันมีให้เรียบร้อยแล้วเราเต็มใจไหมจะทำตามระบบงานของแฟรนไชส์อย่างเคร่งครัดหรือไม่ทอดเฟรนช์ฟรายหากคุณเดินเข้าไปในร้านแฮมเบอร์เกอร์หลายแห่งแมคโดนัลด์เบอร์เกอร์คิงเคยเห็นเขาทำเฟรนช์ฟรายทิ้งไว้ไหมฮะเคยเห็นไหมเวลาจะสั่งเฟรนช์ฟรายรอแป๊บนึงนะคะขอ5 นาทีเขาจะทอดให้ใหม่แล้วจะออกมาร้อนๆถ้าหากเราเป็นผู้ประกอบการทั่วไปทอดทิ้งไว้สิเดี๋ยวคนก็ตักกินผมก็ได้เองเขาไม่ทำเพราะมาตรฐานของเขาคือจะต้องให้มันกรอบใหม่เสมอเวลากินเสร็จแล้วมันจะได้รสชาติที่เป็นคุณสมบัติของเขามันต่างกันเราจะทำตามมาตรฐานเขาได้หรือเปล่าโรงเรียนกวดวิชาหลายๆแห่งอาจจะมีขั้นตอนในการสอน1 ถึง 10ไม่ต้องถึง1 ถึง 10ก็ได้เสียเวลา1กระโดดไป5เลยได้ไหมเราสอนได้เราเก่งเราเป็นอาจารย์มาก่อนเราสอนได้คือคุณไม่ follow เขาและสรุปว่านักเรียนเหล่านั้นไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เป็นแล้วจะคำถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะเราคิดว่าทางเราดีกว่าถ้าเป็นแบบนั้นคุณอย่าซื้อในแฟรนไชส์คิดเองดีกว่าฮะข้อที่ 4งานของธุรกิจแฟรนไชส์คืองานของการทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับทำงานกับเจ้าของแฟรนไชส์ทำงานกับทีมซัพพอร์ตทั้งหมดคุณสามารถทำงานกับคนอื่นได้หรือไม่บอกชีวิตที่เราหนีมาเพื่อจะซื้อแฟรนไชส์เพราะเราไม่อยากจะทำงานในบริษัทนั่นเองยังไงก็ตามคุณก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างน้อยคุณต้องทำงานร่วมกับลูกค้าคุณทำงานกับลูกน้องในบริษัทของคุณแฟรนไชส์ไม่ใช่ธุรกิจอิสระฮะธุรกิจแฟรนไชส์เป็นระบบธุรกิจที่ต้องทำงานร่วมกับตัวเราเองกับลูกค้ากับเจ้าของแฟรนไชส์กับเจ้าของวัตถุดิบเราต้องทำงานร่วมกันเป็นโครงข่ายเดียวกันแฟรนไชส์ถึงจะเติบโตและแข็งแรงได้นี่คือสิ่งที่คุณต้องมองก่อนสิ่งที่คุณต้องตอบตัวเองได้ ข้อ 5คุณมีเงินทุนเพียงพอในการบริหารธุรกิจหรือไม่คำถามนี้เป็นคำถามที่ไม่ใช่เดินเข้ามาแล้วเจอบูธต่างๆแล้วบอกว่ามีเงินลงทุนแค่ใช้เงินลงทุนเพียงแค่ 50,000 บาทคุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้มันไม่จบแค่นั้นครับ 50,000 บาทมันไม่พอฮะบอกได้เลยว่าคุณต้องเตรียมมากกว่านั้นคูณ 2 คูณ 3เข้าไป
เพราะคุณได้ธุรกิจเข้ามาเพื่อจะทำดำเนินธุรกิจ แต่คุณต้องดำเนินธุรกิจเองต่อจากนั้นเองด้วย มีเงินเหลือพอไหมบริหารเงินเองหรือเปล่าครับ ใช่ครับ สมมุติเงินที่เขาเริ่มต้นถูกต้องครับ เตรียมเอาไว้เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเงินลงทุนเท่านี้ มีโต๊ะมีอาหารมีทุกอย่างพร้อม เปิดเซ็ตดำเนินงานได้เลยเรียนกับเราได้ แค่นี้ไม่พอคุณต้องมีเงินสดหมุนเวียนก็ต้องเงินทุนหมุนเวียนสำรองสำหรับตรงนั้นอีกเท่าหนึ่งถึง2 เท่าเตรียมเอาไว้ เพราะณวันที่คุณมีทุกอย่างพร้อม แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะทำเหมือนที่เขาทำนะเขาจะสอนเก่งแค่ไหนก็เถอะเตรียมเงินไว้ฮะมีเงินทุนในการหมุนเวียนในการทำลักษณะนั้น เพียงพอหรือไม่นั่นคือสิ่งที่อยากจะให้คิดเอาไว้นะครับอ๋อโดนแอร์ผมดูว่าผมพูดไปแล้วว่ามีอะไรพ่นไปแล้วหลบไปเพราะแถวนี้ไม่มีคนเลยครับเชิญครับเชิญครับต่อไปนะฮะข้อต่อไปนี่ทุกคนได้มีคำถามในใจไหมตอบติ๊กๆไว้เลยนะครับไม่ใช่ฟังแล้วรู้สึกว่าเขาจะได้ออกไปพูดซื้อแฟรนไชส์เลยครับเราเฮ้ยเจ๋งแล้วเราได้แล้วแบบนี้สิ่งที่ควรจะต้องมีเรามีเงินดังนั้นเราคุณต้องไปหาให้ถูกนะฮะเตรียมมาเท่าไหร่ข้อ 6คุณได้ศึกษาข้อกำหนดเงื่อนไขสัญญากฎหมายเกี่ยวข้องอย่างถี่ถ้วนแล้วหรือยังความหมายนี้หมายถึงรู้ไหมว่าไอ้ที่เขาขายมันมีข้อกำหนดอะไรบ้างบางทีเขาอาจจะบอกเลยว่าตรงนี้ได้กำไรแน่ๆได้รายได้แน่ๆมีดอกจันตามทำเลที่แนะนำด้วยนะไม่ใช่บอกว่าเปิดที่ไหนก็ขายได้เท่าเขาไม่มีครับแล้วคุณก็ต้องหาลูกค้าที่ต้องเหมาะกับตรงนั้นด้วยเหมือนกันมีกลุ่มลูกค้าใช่หรือไม่และข้อกำหนดหลายๆข้อเช่นเขาเจ้าของแฟรนไชส์เองบอกว่าจะเข้ามาตรวจตลอดนะตรวจคุณภาพเรารู้ไหมว่าเขาต้องมาตรวจคุณภาพตรวจอย่างไรวิธีการตรวจคืออะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่ามีค่าเซตอัพอะไรไหมมีสัญญาหรือกฎหมายอะไรที่เราต้องทำเพิ่มขึ้นหรือไม่เจ้าของแฟรนไชส์ไม่ได้มาทำกฎหมายทั้งหมดให้คุณเองเขาแนะนำธุรกิจให้พร้อมสิ่งที่คุณทำเขาอาจจะแนะนำในการทำคู่มือต่างๆได้แต่การจดธุรกิจของคุณไปจดเองลองไปดูว่าเขาต้องการคนที่จะมาซื้อธุรกิจซื้อแฟรนไชส์มาเนี่ยต้องเป็นนิติบุคคลหรือไม่ถ้าเป็นนิติบุคคลแปลว่าคุณต้องมีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือเป็นบุคคลธรรมดาต้องจดแวดไหมถ้าเป็นอาหารต้องขอใบอนุญาตหรือเปล่าถ้าเป็นการศึกษาคุณจะต้องมีการรับรองอะไรขึ้นมาเพิ่มขึ้นหรือไม่เราต้องสอบอะไรเพื่อจะได้ไลเซนส์จากเขามาสอนได้หรือไม่เยอะแยะไปหมดเลยต้องอ่านแล้วเกิดความเข้าใจแล้วเราทำตามได้ด้วยนะครับครับใช่ครับไม่เกี่ยวข้องกับเขาเพราะบางทีสัญญาของเจ้าของแฟรนไชส์บอกว่าผมต้องการทำธุรกิจสัญญากับคุณแต่คุณต้องเป็นนิติบุคคลนะเราก็ต้องไปจดบริษัทขึ้นมาเพื่อจะทำสัญญากับเขาถูกต้องนะนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาใช่ครับทำไมบริษัทเหล่านั้นก็ถึงต้องระวังเพราะว่าบุคคลธรรมดาบางทีมันได้แค่คนคนเดียวเขาไม่สามารถจะดูแลเรื่องของสัญญาต่างๆอื่นๆได้ด้วยครับดูข้อกำหนดฮะข้อ 7ธุรกิจแฟรนไชส์ที่คุณสนใจมีประวัติความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจหรือไม่ข้อนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะบางทีคือคุณไปซื้ออนาคตจากคนที่มีอนาคตมาแล้วมีประวัติที่ดีมาแล้วบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรก็เห็นวันนี้ก็เข้าแถวดีคิวเยอะเขาเพิ่งมาเข้าคิววันนี้เยอะนะวันที่คุณไปดูพอดีหรือไม่เนี่ยแต่เราต้องมาเขียนกับความสำเร็จของเขาว่าเขาได้ดำเนินมาเนี่ยเอาภาพมาต่อคิวขึ้นมาเลยแบบนี้เคยมีหลายแบรนด์เคยเห็นแบรนด์โดนัทใช่ไหมที่แรกๆเข้ามาใหม่ๆต่อคิวเยอะๆตอนนี้เป็นไงบ้างไม่มีคิวแล้วเดี๋ยวนี้มีแบรนด์ที่เป็นไก่ที่เป็นรูปไก่ตัวเป็นแบรนด์ใหญ่ๆที่ขายจากไต้หวันมามีต่อคิวไหมน้อยลงไปแล้วแม้กระทั่งตัวที่เป็นขนมที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
แป้งญี่ปุ่นที่มันเป็นตัวเหมือนลูกตัวปลาฮะไม่อยากเขามีธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจต้องดูด้วยนะครับบางอันจะค่อนข้างใหม่คุณก็ต้องถามต่อว่าเขาอาจจะเริ่มขายแฟรนไชส์อาจจะเริ่มขายแฟรนไชส์แต่ธุรกิจของเขาดำเนินมานานมากกว่าที่ก่อนที่เขาจะขายแฟรนไชส์ก็ได้ดังนั้นความสำเร็จของเขาไม่ได้ดูแค่ระยะเวลาของการที่เขาขายแฟรนไชส์กลับไปดูว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยมันนานพอไหมมีระยะเวลาพอไหมที่มีตลาดเป็นของตัวเองมีลูกค้าเป็นของตัวเองข้อที่8ข้อนี้ครับไม่ได้ครับบอกไม่ได้ฮะเพราะว่าบางธุรกิจสามารถ success ภายใน3 ปีก็ได้ที่10 ปีเมื่อกี้ผมคือเขาค่อยๆสร้างค่อยๆแก้แล้วค่อยมาขายแฟรนไชส์บางกิจการเนี่ยจะเอาตัวกำหนดมาเป็น2 ปี3 ปีไม่ได้เพราะบาง business เนี่ยมันสามารถจะ success ภายใน6 เดือนก็ได้แล้วก็ดูอนาคตของเขาที่เขาวางแผนธุรกิจว่าชั้นกำลังสเต็ปเป็นยังไงบ้างเขา success มาโดยการที่เขาลงของเขาเองหรือออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยให้บอกว่า3 ปีดีไหมหรือ2 ปีหรือ1 ปีโดยปกติแล้วอย่างน้อยเขาต้องมีธุรกิจที่เป็นสาขาของเขาเองและประสบความสำเร็จในแต่ละสาขาให้ชัดเจนใครจะรู้ว่าง่ายสุดถามแฟรนไชส์ซีเลยแฟรนไชส์ซีคือคนที่ซื้อแฟรนไชส์ก่อนหน้าเราอะนะเราเห็นปุ๊บเฮ้ยธุรกิจนี้เจ๋งมากเลยอะประสบความสำเร็จมากเลยแต่พอไปถามแฟรนไชส์ซีอย่าเข้ามาเลยเนี่ยสัญญาหมดฉันก็จะเปลี่ยนป้ายแล้วเข้าใจใช่ไหมวิธีการดูสำเร็จไม่สำเร็จเมื่อกี้คือเขาโปรโมทได้เจ้าของแฟรนไชส์สามารถโปรโมทตัวเองได้คุณดียังไงก็ได้แต่แฟรนไชส์ซอจะต้องทำให้แฟรนไชส์ซีรักเขาได้เพื่อจะได้เป็นการบอกต่อได้ว่าแบรนด์ของฉันดีแค่ไหนแฟรนไชส์ซีจึงต้องเราต้องไปสอบถามก่อนว่ามีสาขาแฟรนไชส์ที่ไหนบ้างไหมอยู่ที่ไหนบ้างเราจะได้ไปคุยไปดูไม่ใช่ว่าขายดีเฉพาะร้านของเจ้าของร้านไหนเป็นของแฟรนไชส์ขายไม่ดีงั้นเรากำลังจะเป็นเหยื่อรายต่อไปใช่หรือไม่เพราะเราต้องดูแลตัวเองใช่หรือเปล่าถึงบอกว่าถ้าแฟรนไชส์ซีตอบว่ามีความสุขมากเลยประสบความสำเร็จจริงๆแล้วอยากจะซื้ออีกแบบนั้นน่ะคุณก็ต้องรีบไขว่คว้าแล้วถ้าเรามีทำเลที่เหมือนกันทำเลที่ชอบนะครับแล้วก็มาเปิดขึ้นมาได้เคยเห็นร้านไอศครีมขึ้นต้นด้วยตัว S ลงท้ายด้วยตัว N ไหมครับนั่งดาวเป็นใหญ่เลยมีร้านไอศครีมร้านเดียวที่มันใหญ่อยู่อันหนึ่งนะฮะมีเจ้าของแบรนด์นึงเขาซื้อมาเป็นแฟรนไชส์ซีซื้อมา1 สาขากำไรเดือนนึงประมาณ1 ล้านบาทดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาเปิด6 สาขาเลยเพราะเขามีความสุขมากทุกวันนี้ให้เปิดร้านไอติมเองไม่ต้องทำซื้อแฟรนไชส์มาดีกว่าเพราะว่าแบรนด์มีคนโฆษณาให้ทีมงานหาคนจ้างมาเดี๋ยวเขาก็ฝึกงานให้เดี๋ยวมีถึงเวลาปุ๊บมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้มีออกเมนูใหม่เขาก็ออกเมนูใหม่ให้ช่วงนั้นออกมะม่วงช่วงนี้ออกทุเรียนไอศกรีมทุเรียนช่วงนี้ออกช็อกโกแลตเราซื้อแฟรนไชส์มาไม่ต้องคิดเปิดให้คนมากินอย่างเดียวก็ได้นั่นคือแฮปปี้มากแล้วเขามีสถาบันสอนเรื่องของการให้พนักงานให้แฟรนไชส์ซีทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อเข้าใจในธุรกิจของเขาแล้วมองอนาคตไปด้วยกันทุกๆปีนี่คือความสุขของการซื้อแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าไปถามหรือไปคุยแล้วแฟรนไชส์ซีบางคนก็สายหน้าอ้ำอึ้งไม่อยากถามผมเลยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่าอาจจะเป็นที่ความผิดของผมเองก็ได้ที่ทำเลผมไม่ใช่อะไรแบบนี้เลยเขาก็ไม่ค่อยแสดงว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะบางแบรนด์ขึ้นต้นด้วยเลข7เช่นเดียวกันก็เห็นโฆษณาเขาไหมฮะเขาไม่ได้โฆษณาไอ้คอนเวเนียนของเขามากมายถ้าเขาขายแฟรนไชส์เขาจะเอาหน้าเจ้าของร้าน11เนี่ยมาบอกตลอดเลยว่ามีความสุขมากที่ได้การซื้อแฟรนไชส์นี้มาตึ๊ดอย่างเงี้ยครับแล้วอย่าลืมโทรไปถามเขานะคะว่าเขาได้จริงหรือเปล่าความสุขอย่างนั้นจริงหรือไม่แต่ส่วนใหญ่มีความสุขฮะก็คือยอมพูดข้อที่8นะครับ
ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 นี่คือคุณชอบทีมงานของแฟรนไชส์ซอที่คุณจะทำงานร่วมกับคุณตลอดอายุสัญญาหรือไม่ สังเกตนะฮะถ้าเกิดคุณเดินในงานนี้เจ้าของแฟรนไชส์ซอมาขายเอง แต่เมื่อเราซื้อแฟรนไชส์เข้าไปแล้ว เราคงไม่ได้คุยกับเขาอีกต่อไป เราจะได้คุยกับทีมงานของเขา วิธีการง่ายๆก็คือคุณขอคุยกับเซลล์เขาคุยกับพนักงานของเขารู้สึกคุยแล้วคนที่จะดูแลเราใช่ไหมจะมีทีมงานหลังบ้านให้กับเราแก้ปัญหาให้กับเราคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าถ้าเกิดเราคุยกับเขารู้เรื่องเฮ้ยสบายใจเพราะเรากำลังซื้อแฟรนไชส์เขาแล้วเป็นทีมงานที่ดูแลกับเราไม่ใช่อะไรก็งั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับ CEO หรือเจ้าของร้านเลย CEO บอกว่าฉันไม่ได้ตอบได้ทุกอย่างเพราะมันต้องมีทีมงานในการจัดการซ่อมท่อเนี้ยซ่อมตะแกรงซ่อมครัวยูนิฟอร์มเสียขาดถามใครอะฮะก็ต้องถามทีมงานของเขาแล้วเราคุยกับเขารู้เรื่องไหมแล้วคุยกับใครการมาในงานนี้เป็นงานที่ดีที่สุดทำให้คุณสามารถได้คุยกับทีมงานในการขายได้ทีมงานปฏิบัติงานได้รู้จักของเขาเพราะคุณรู้เสร็จปุ๊บคุณก็ง่ายเจ้าของอาจจะช่วยทำให้คุณกระตุ้นให้คุณรู้สึกว่าเราได้เห็นความเป็นภาวะผู้นำของเขาที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่เติบโตไปพร้อมๆกันทีมงานของเขาคือตัวจักรสำคัญที่ทำให้แฟรนไชส์เติบโตไปพร้อมๆกันข้อที่ 10คุณมีทีมสนับสนุนหรือไม่ที่เป็นภาพนี้นะฮะผมไม่ได้หมายถึงคุณจะต้องมีลูกจ้างที่สนับสนุนผมหมายถึงคุณซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้นอกจากคุณจะเอนจอยแล้วครอบครัวคุณต้องเอนจอยด้วยเพราะการซื้อแฟรนไชส์คือการเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองแม่เห็นด้วยไหมลูกเห็นด้วยไหมว่าต่อจากนี้ไปหลังจากที่คุณแม่เคยบอกว่ากินเงินเดือนมานานแล้วชีวิตฉันจะเกษียณและจะมีชีวิตกับลูกๆแต่ก็ไปซื้อแฟรนไชส์มาสักตัวหนึ่งชีวิตการงานไม่เหมือนกันนะเมื่อคุณเริ่มเป็นผู้ประกอบการแปลว่า24 ชั่วโมงคุณต้องทำงานแล้วคนในครอบครัวเห็นด้วยไหมเพื่อนเห็นด้วยไหมทุกคนซัพพอร์ตไหมทุกคนบอกเลยว่าอย่าซื้อแบรนด์นั้นเลยแกเพราะไงฉันไม่ไปกินแน่ๆก็ไม่มีใครไปกินนะฮะไม่กับเพื่อนไม่ไปกินญาติก็ไม่ไปช่วยคงจะลำบากเหมือนกันนะแค่ญาติตัวเองยังไม่ได้แล้วหาลูกค้าได้ก็ยากมากนะฮะดังนั้นเนี่ยคุณต้องดูก่อนคุณมีทีมสนับสนุนมากเพียงพอหรือไม่ก็คือคนที่บ้านนะครับคนใกล้ตัวเรานั่นเองอย่างภาพนี้ก็คือให้สื่อลักษณะแบบนั้นลุยคำถามมาทั้งหมด10 ข้อแล้วฮะมีคำถามในใจบ้างไหมครับว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับครับเวลาที่แฟรนไชส์เซอร์เข้ามาตรวจแฟรนไชส์ซี่ที่บอกว่าต้องมีการตรวจนะคะทีนี้ถ้าตรวจแล้วทำไม่ตกตามคุณภาพปกติสัญญาเนี่ยมันจะมีเป็นเพนัลตี้หรือมันจะมีเป็นอะไรยังไงล่ะปกติสัญญาปกติจะไม่ถึงกับทำโทษซะทีเดียววันนี้คุณได้ทอดลูกชิ้นได้แย่มากหรือปิ้งไม่ดีปิดไปเลยไม่มีครับเขาจะบอกว่าคุณไม่ดีเขามาตรวจเพื่อจะให้คุณภาพมันตรงทำอย่างนี้ดีไหมครับทำลักษณะแบบนี้เพื่อทำให้มันง่ายขึ้นอาจจะมีขั้นตอนที่เราเรียนกันมาตอนเรียนอาจจะเข้าใจไม่หมดเราจะสอนให้คุณได้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับในสัญญาจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นอาจจะมีการทำโทษบ้างเคยเข้ามาในร้านแล้วคุณจะต้องมีคำพูดออกจากร้านว่าจะขนมจีบซาลาเปาหรือไม่มันก็เป็นหนึ่งในข้อกำหนดในการปฏิบัติงานเหมือนกันไม่ทำได้ไหมก็ได้แต่คุณอาจจะไม่ผ่านมาตรฐานเขาจะบอกว่ามันไม่ดีนะทุกร้านที่เขาซื้อแฟรนไชส์ก็ทำเหมือนกันเป็นสแตนดาร์ดเหมือนกันนะถ้าไม่ทำแบบนี้ร้านคุณคนจะน้อยลงนะทุกคนแปลกใจเพราะทำไมเข้าไปในร้านแล้วไม่มีใครพูดแบบนี้กับเราอีกสิ่งที่แฟรนไชส์ซอทำเพราะเขารู้แล้วว่าทำแบบนี้คุณได้เงินถ้าหากคุณไม่ทำคุณไม่ได้เงินคุณโทษเขาไม่ได้เขาได้ช่วยคุณแล้วอีกอย่างหนึ่ง
เป็นคำถามที่ดีด้วยนะครับ รู้จักคำว่า royalty fee ไหมฮะค่า royalty ค่า royalty ค่า royalty คือค่าอะไรครับคือเปอร์เซ็นต์ต่อยอดขายหากคุณเดินไปในงานนี้ แล้วไปเจอแฟรนไชส์ซอคนใดคนหนึ่งแล้วพูดคำว่า ที่นี่ขายแฟรนไชส์ไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่า royalty ไม่มีอะไรเลย ซื้อเราไปเปิดทำธุรกิจได้เลย แล้วเราจากกันเขาคงไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะคือเขาได้เปิดแล้วเขาได้เงินจากคุณมาก้อนหนึ่งแล้ว คุณก็เอาสินค้าไปเปิดตามที่คุณขาย แล้วเราก็ดีใจเลยไม่ต้องเสียค่า royalty royalty คือเปอร์เซ็นต์ต่อยอดขาย 3% หรือ 4% หรือ 5% ว่ากันไป เราก็ดีใจมากเพราะทุกเดือนเราก็ทำของเราไปไม่ต้องแบ่งเขาถูกไหมเราจะคิดแบบนั้นใช่ไหมแต่แฟรนไชส์นั่นคือแฟรนไชส์ซอแฮปปี้มากเพราะว่าฉันได้จากพวกคุณไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปตรวจก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มี royalty แฟรนไชส์ซอเขาจะรักคุณมากจากทุกเดือนคุณอาจจะได้รายได้แค่1,000,000คุณก็พอใจหรือแค่นั้นแต่ว่าแฟรนไชส์ซอบอกว่าไม่เพราะผมได้ royalty คุณ 4% จาก1,000,000แต่ผมต้องการจะได้ 4% จากไม่ใช่แค่จาก1,000,000ผมได้จากคุณอีก5 ล้านผมต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณให้ได้5 ล้านให้ได้เข้าใจใช่ไหมเหมือนกับไปค่าคอมมาฮะถ้าเกิดเขาไม่คิดเปอร์เซ็นต์จากคุณเลยแปลว่าคุณได้100,000ก็ได้ยังไงคุณต้องซื้อวัตถุดิบเราไงแล้วปล่อยไปผมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ซอผมก็ต้องทำให้คุณได้เงินมากๆแล้วมันดีกับใครอะฮะดีกับทุกคนอยู่ดีกับบริษัทดีกว่าแฟรนไชส์ซีอยู่แล้วมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณมองภาพว่าเวลาไปเจอพวกนี้ลองถามเขาดูว่าคุณไม่เก็บค่า royalty เลยอ่ะคุณอยู่ได้ยังไงเอาอะไรมาเอาเงินมาเก็บอ่ะก็เกิดจากการที่ผมขยายสาขาเป็น100 เป็น 1,000 สาขาไงครับหลังจากนั้นผมก็ปิดตัวบริษัทไปเลยไม่ว่าจะเป็นมันไก่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพูดไปเนี่ยถ้ามันไก่อะไรพวกนี้หลายอันก็ปิดตัวไปเยอะด้วยเหตุผลคล้ายๆอย่างนี้คือขายเสร็จเพราะฉันไม่ต้องดูแลคุณไงคุณไปหักต้มไก่เองก็ได้ตอนนี้ไปปิดป้ายก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามอยู่ภายใต้แบรนด์เขาจะรักคุณมากเพราะมันคือแบรนด์ของเขาอะค่ะสัญญาเนี่ยมันต้องมีค่าต่อสัญญาแต่ละปีสัญญาจะมีกำหนดอยู่แล้วว่าสัญญาซื้อ1 ครั้งกี่ปี3 ปี5 ปีต่อถ้าจะต่อสัญญามันจะมีการลดราคาค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ให้ครับเนี่ยเขาก็จะมีค่ากับเพราะว่าจะใช้คำว่าค่าต่อสัญญาก็ได้คือเราขายปีนี้ถ้าปีหน้าเราจะขายแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินทุกปีไปเรื่อยๆค่ะก็มีความเป็นไปได้อาจจะเป็น royalty fee แบบรวมๆทั้งปีไม่อาจจะไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่มีหลายวิธีในการเก็บฮะ royalty อาจจะเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายหรือเก็บเป็นค่าฟิกรายได้ต่อปีที่เกิดขึ้นแปลว่าเราจะต้องเตรียมเงินเหล่านี้เพื่อจ่ายเขาใช่ครับเป็นคอสเหมือนกันหลายวิธีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเรามาดูโปรเซสความคิดเราในการเลือกซื้อแฟรนไชส์เมื่อกี้คือคำถามทั้งหมดว่าทุกคนพร้อมไหมพร้อมจะซื้อแฟรนไชส์ไหมอยากจะได้อะไรบ้างไหมต่อจากนี้ไปคือแผนที่ในการคิดสเต็ปทั้งหมด8สเต็ปในการจะได้แฟรนไชส์1แฟรนไชส์เกิดขึ้นข้อแรกคือการเริ่มต้นช้อปปิ้งคือหลังจากที่คุณตัดสินใจแล้วนะเมื่อกี้ถามมา10 ข้อคือแฟรนไชส์นี่คืออนาคตเราแน่นอนเพราะว่าเราคิดธุรกิจเองไม่เป็นเราคิดสูตรไม่เป็นเราไม่ต้องหาลูกค้าเองเราไม่ต้องไปหาตลาดเองเราเก่งเรื่องของการขายเรามีที่เรามีเงินแต่เราคิดไม่เป็นเราต้มไก่ไม่เป็นเราทอดไม่ได้เราทำลูกชิ้นไม่ได้เราซาลาเปาไม่เป็นคือทำอะไรไม่ได้คือเริ่มจากศูนย์ไม่ได้ฮะซื้อเขาดีกว่าเพราะเปิดมามีลูกค้าชัวร์ตัดสินใจแน่ฉันจะซื้อแฟรนไชส์แล้วก็เลยมาช็อปเลยฮะมาในงานนี้เดินช็อปเลยสตาร์ทแฟรนไชส์ช้อปปิ้งในตลาดแฟรนไชส์นะครับอธิบายอย่างคร่าวๆง่ายๆก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยมีเป็นกลุ่มใหญ่ๆ 100% 22% เป็นอาหาร
อีก 21% เป็นเครื่องดื่มและไอศครีม เป็นเบเกอรี่อีก 5.91% แปลว่าในธุรกิจแฟรนไชส์มีทั้งหมด 50% คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ก็ไม่ยากแล้วคุณเดินเข้ามาก็คงจะเจอแต่อาหารและเครื่องดื่มมากกว่าอย่างอื่นถูกไหมรองลงมาคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา education ก็เลือกได้คุณเอาการศึกษาไหมหรือเอาเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องเรื่องของงานบริการอื่นๆงานบริการเช่นเรื่องของข้างนอกก็จะมีซ่อมกระเป๋าซักผ้านะครับจะมีเรื่องของการสิ่งพิมพ์เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดมีเรื่องของความงามสปาอ็อกเซสซอรี่อะไรเงี้ยก็มีได้เยอะไปหมดเลยครับปรินติ้งมีหมดเลยครับรีเทลนี่คือจำนวนในประเทศไทยนะครับมีธุรกิจกิจการแฟรนไชส์ที่ได้การสำรวจเรียบร้อยแล้วทายสิมีทั้งหมดกี่กิจการฮะลองเดาของ 3,000 เลยนะฮะ 3,000 ก็จะเจ๋งมากอยากเป็นอย่างนั้นในความเป็นจริงธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจที่เป็นระบบแฟรนไชส์แท้ๆที่ทำเดินแบบนี้ฮะ500 กิจการครับประมาณ550 กิจการรวมของต่างประเทศด้วยอีก60 กิจการอยู่ด้วยกันทั้งหมด550 กิจการในประเทศไทยวิ่งอยู่ประมาณเนี่ย500ประเทศไทยมีแฟรนไชส์ทั้งหมดกี่ปีแล้วครับระบบแฟรนไชส์เนี่ยเกือบจะ40 ปีแล้วฮะแล้วที่มันไม่โตก็เพราะมีแฟรนไชส์ปลอมเยอะประเภทว่าตั้งธุรกิจมาแล้วขายสินค้าไปแล้วก็ตัดทิ้งคือเก็บเอาค่าเรียกว่าค่าแรกเข้าอ่ะเสร็จแล้วก็จากกันไปเพราะผมไม่ต้องคุยกับคุณผมก็ไปนั่งหาเหยื่ออะไรต่อไปแฟรนไชส์ที่ต้องตามกฎหมายประมาณนั้น ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายฮะก็เป็นการสำรวจเป็น550 กิจการที่ทำแฟรนไชส์ที่ทำการขายแฟรนไชส์อย่างที่ผมพูดนะฮะครับไม่นับพวกประเภทขายตรงและพวกคำว่าใช้ขายแฟรนไชส์โอเคคุณอาจจะเคยได้ยินพวกการขายตรงและพวกคำว่าระบบนั้นคือแฟรนไชส์มันไม่ใช่อันนี้อีกเรื่องนึงนะถ้าบอกว่า MOM กับแฟรนไชส์ต่างกันตรงไหนทั้งสองอันเป็นธุรกิจที่ดีเป็นการขยายสาขาเป็นการเพิ่มยอดขายได้เหมือนกันแต่วิธีการทำไม่เหมือนกันนะครับ550จะไปดูจากตรงไหนใช่ไหมคะเอาง่ายๆก่อนครับพี่แค่นี้44 กิจการตรงนี้